สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องเหมียวเรียกทรัพย์นะคะ เคยไหมคะ ที่รู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่บนเส้นได้ ต้องคอยปรับสมดุลซ้ายขวาตลอดเวลา พยายามทำให้ทุกคนพอใจ พยายามตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องที่สุด จนบางครั้งก็รู้สึกเหนื่อย และไม่แน่ใจว่าแท้จริงแล้วตัวเราต้องการอะไรกันแน่ ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่แล้วก็ คุณมาถูกที่แล้วค่ะ เพราะวันนี้เหมียวเร็กซับจะมาเปิดดวงชะตาของชาวราศีตุลผู้รักในความสมดุล ประจำเดือนสิงหาคม ปี 2568 นี้กันค่ะ ในเดือนนี้นะคะ อิทธิพลของดวงดาวสำคัญหลายดวงในทางโหราศาสตร์ไทยกำลังโคจรมาทำมุมที่ค่อนข้างท้าทายกับราศีของคุณค่ะ มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนให้เราต้องหยุดและทบทวนค่ะ ดังนั้นธีมหลักหรือพลังงานประจำเดือนสิงหาคมของชาวราศีตุลจึงเป็นเดือนที่เหมียวเรียกทรัพย์ขอเรียกว่า เดือนแห่งการชั่งน้ำหนักครั้งใหญ่ค่ะ มันคือช่วงเวลาที่คุณจะต้องนำทุกสิ่งในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ ขึ้นมาวางบนตราชั่งของหัวใจ เพื่อถามตัวเองอีกครั้งว่า อะไรคือสิ่งที่มีคุณค่าที่แท้จริง และอะไรคือสิ่งที่ถึงเวลาต้องปล่อยไปเสียที เรามาเริ่มชั่งน้ำหนักในเรื่องแรกที่สำคัญที่สุดกันเลยนะคะ นั่นคือเรื่องการเงินค่ะ ในเดือนนี้การเงินของชาวตุลอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องใช้สติมากกว่าสตังค์นะคะ รายรับยังคงเข้ามาเรื่อยๆค่ะไม่ได้น่าเป็นห่วงเลย แต่รายจ่ายนี่สิคะมีเกณฑ์จะไหลออกเหมือนสายน้ำกับเรื่องที่เรามักจะบอกตัวเองว่าของมันต้องมีจริงไหมคะว่าตะกร้าช้อปปิ้งออนไลน์ของเราเนี่ยบางทีก็เต็มเร็วกว่าความฝันที่เราอยากจะทำให้สำเร็จเสียอีกนะคะตราชั่งในใจของคุณตอนนี้ข้างหนึ่งคือความอยากได้ ส่วนอีกข้างหนึ่งคือความจำเป็นค่ะ ดวงดาวกำลังบอกให้คุณมองไปที่ข้างความจำเป็นให้มากขึ้น ก่อนจะซื้ออะไร ลองหายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า เราอยากได้มัน หรือชีวิตเราขาดมันไม่ได้กันแน่ การหยุดคิดแค่ 5 วินาที อาจจะช่วยให้เงินในบัญชีอยู่กับเราไปได้อีก 5 วันเลยนะคะ มาต่อกันที่เรื่องการงานนะคะ นี่คือเดือนที่การสื่อสารคือหัวใจสำคัญที่จะตัดสินความสำเร็จหรือความล้มเหลวได้เลยค่ะ ชาวตุลเป็นผู้ที่เก่งกาจในการประนีประนอมและทำงานร่วมกับผู้อื่นอยู่แล้ว แต่ในเดือนนี้อาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้ง่ายคำพูดของเราอาจถูกตีความไปอีกอย่าง หรือเราอาจจะได้รับข้อมูลมาไม่ครบถ้วน เคล็ดลับคืออย่าเพิ่งคิดไปเองนะคะ ถ้าไม่แน่ใจให้ถาม การถามอาจจะทำให้เราดูเหมือนไม่รู้ แต่ก็ยังดีกว่าการทำไปทั้งที่ไม่รู้ แล้วเกิดความเสียหาย ความชัดเจนจะช่วยปิดประตูแห่งความผิดพลาดได้ทั้งหมดค่ะ และสำหรับมิติของชีวิตที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือเรื่องของสุขภาพและความสัมพันธ์ค่ะ ในด้านสุขภาพสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดสำหรับชาวตุลในเดือนนี้ คือสมองและระบบประสาทค่ะ ไม่ใช่โรคร้ายแรงนะคะ แต่เป็นความเหนื่อยล้าจากการคิดมาก และแบกทุกอย่างไว้ด้วยตัวเองคนเดียว ตราชั่งในหัวของคุณมันทำงานหนักเกินไปค่ะ จนอาจส่งผลให้นอนไม่หลับ หรือปวดหัวไมเกรนได้นะคะ วิธีแก้เคล็ดง่ายๆ คือการหาเวลาถอดปลั๊กให้สมองค่ะ อาจจะเป็นการเดินเล่นในสวนเงียบๆสัก 15 นาทีโดยไม่จับมือถือ หรือการแช่เท้าในน้ำอุ่นก่อนนอนทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตราชั่งในหัวของคนได้หยุดพักบ้างนะคะ และส่วนในด้านความสัมพันธ์นี่คือจุดที่การชั่งน้ำหนักจะชัดเจนที่สุดค่ะ แบตเตอรี่มือถือน่ะเรายังรู้ว่าต้องชาร์จตอนไหน แต่แบตเตอรี่สังคมของเรานี่สิคะบางทีก็ปล่อยให้หมดจนเครื่องดับไปเลยแถมบางคนก็เหมือนแอปที่กินแบตเตอรี่เก่งเป็นพิเศษด้วยสิคะเดือนนี้คุณจะเริ่มมองเห็นอย่างชัดเจนเลยค่ะว่าใครคือคนที่เข้ามาเติมพลังให้กับชีวิตคุณและใครคือคนที่เข้ามาเพื่อดูดพลังจากคุณไป มันถึงเวลาแล้วค่ะที่จะต้องเลือกใช้เวลาอันมีค่าของคุณกับคนที่ทำให้ตราชั่งของหัวใจคุณเอนไปทางฝั่งของความสุขและความสบายใจนะคะ และสุดท้ายสำหรับเรื่องโชคลาภและโอกาส
โชคลาภของชาวราศีตุลในเดือนนี้ไม่ได้มาในรูปแบบของตัวเลขตรงๆนะคะแต่มันจะมาในรูปแบบของข่าวสารหรือข้อมูลที่คุณได้รับมาโดยบังเอิญค่ะอาจจะเป็นการไถฟีดโซเชียลแล้วเจอช่องทางทำเงินใหม่ๆหรือการได้ยินเพื่อนคุยกันเรื่องการลงทุนที่น่าสนใจดังนั้นจงเปิดหูเปิดตาให้กว้างไอ้ข่าวไว้ค่ะโอกาสดีๆซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่คนอื่นมองข้ามไปค่ะเอาละค่ะนั่นคือเรื่องราวจากดวงดาวและตามธรรมเนียมของเหมียวเรียกทรัพย์ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาไขปริศนาบทสุดท้ายด้วยการเปิดไพ่ยิปซีกันแล้วค่ะและผู้ช่วยเปิดไพ่สี่ขาของเราในวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากแมวผู้สุขุมและฉลาดที่สุดในสภาเหมียวคุณเหล่กัปนั่นเองค่ะเอาละค่ะคุณเหล่กัปได้เลือกไพ่3 ใบให้ชาวราศีตุลแล้วใบแรกคือไพ่ The Lovers ใบที่2ได้ไพ่ Two of Swords หรือ2 ดาบแล้วก็ใบสุดท้ายคือไพ่ The Star โอ้โหไพ่ชุดนี้เล่าเรื่องได้ตรงกับธีมประจำเดือนของคุณอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะไพ่ The Lovers ใบแรกบอกถึงอดีตที่ผ่านมาหรือจุดที่คุณยืนอยู่ตอนนี้มันคือสัญลักษณ์ของทางเลือกและความสัมพันธ์ที่สำคัญที่ผ่านมาคุณอาจจะตัดสินใจครั้งใหญ่ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือการงานไปแล้วและตอนนี้คุณกำลังอยู่กับผลของการตัดสินใจนั้นแต่ไพ่ใบที่2 Two of Swords หรือ2 ดาบคือสถานการณ์ปัจจุบันที่แท้จริงมันคือภาพของคนที่ถูกปิดตาแล้วต้องถือดาบ2 เล่มที่หนักอึ้งไว้เพื่อรักษาสมดุลนี่คือตัวตนของคุณในเดือนนี้เลยค่ะคุณกำลังเผชิญกับภาวะที่ตัดสินใจไม่ได้คุณพยายามประคองทุกอย่างไว้ทั้งที่ในใจลึกๆก็รู้ว่ามันมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องแต่คุณแค่ยังไม่อยากจะลืมตาขึ้นมามองความจริงและนี่คือบทสรุปที่สวยงามจากไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ The Star ไพ่แห่งความหวังการเยียวยาและการมองเห็นเส้นทางที่ชัดเจนไพ่ใบนี้กำลังบอกคุณว่าทางออกเดียวจากภาวะ2 ดาบนั้นคือการเลือกค่ะคุณต้องกล้าที่จะลืมตายอมรับความจริงและเลือกวางดาบเล่มที่ไม่ใช่ลงเมื่อคุณทำได้ท้องฟ้าของคุณจะกลับมาสดใสอีกครั้งคุณจะพบกับความหวังและเส้นทางใหม่ๆที่รอคุณอยู่ค่ะเลขนำโชคสำหรับชาวราศีตุลในเดือนนี้มาจากพลังของไพ่ทั้ง3 ใบเลยนะคะคือเลข6เลข2แล้วก็เลข17ค่ะลองนำไปปรับใช้ดูนะคะและก่อนจากกันเหมวเรียกทรัพย์ขอฝากคำถามชวนคิดสำหรับเดือนแห่งการชั่งน้ำหนักครั้งใหญ่มีไว้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณพร้อมที่จะปล่อยออกไปเพื่อสร้างที่ว่างให้สิ่งที่ดีกว่าได้เข้ามาในชีวิตของคุณคะจงกล้าที่จะตัดสินใจค่ะเพราะตราชั่งที่สมดุลที่สุดไม่ใช่ตราชั่งที่มีของ2 ข้างเท่ากันแต่เป็นตราชั่งที่เลือกเก็บไว้เฉพาะของที่มีคุณค่ากับหัวใจเราอย่างแท้จริงแล้วคุณล่ะคะเรื่องราวในเดือนนี้ตรงกับชีวิตของคุณบ้างไหมคะหรือมีเรื่องอะไรที่อยากจะแบ่งปันคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะเหมียวเรียกทรัพย์รออ่านทุกเรื่องราวเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ